ณที่กลางเมืองใหญ่ใต้ท้องบาดาลซึ่งเป็นเมืองของพญานาคกัสสยปะพระกัสสยปะนั้นกำลังอารมณ์เสียอย่างที่สุดและหลีกหนีไปอยู่ที่ตำหนักเล็กแต่เพียงผู้เดียวเขาสั่งห้ามไม่ให้ใครเข้ามารบกวนแม้กระทั่งลูกชายและภรรยาก็ห้ามเข้ามาเพ่นพ่านด้วยคงมีแต่จำนันเพื่อนสนิทเท่านั้นที่ยังเข้านอกออกในได้พระกัสสยปะนั้นเป็นราชาแห่งนาคและปกครองเมืองใต้บาดาลมาเนิ่นนานแล้วในครั้งที่มีเมียเพียงคนเดียวเขาก็อยู่อย่างสุขสบายดีแต่พอมีเมียเพิ่มขึ้นมาเขาก็ต้องรำคาญใจอยู่บ่อยครั้งเพราะเมียทั้งสองคนนั้นไม่สามัคคีปรองดองกันเลยและมักจะนำแต่ปัญหามาให้กับเขาอยู่เสมอข้าละเหนื่อยใจจริงๆน้องหญิงของข้าก็เหลือเกินชอบใส่ร้ายป้ายสีวินทราเมียหนึ่งพึงดีเมียสองหมองชีวีถ้าท่านมีเมียเป็นนาคีทั้งสองตนก็คงจะไม่เป็นเช่นนี้พระกัสสยปะถอนหายใจออกมาอย่างเบื่อหน่ายและสีหน้าก็ยอมรับในสิ่งที่เพื่อนพูดเพราะเขานั้นมีเมียถึง2 ตนหนึ่งเป็นนาคีสาวสวยชื่อว่ากันทรุและอีกตนเป็นครุฑทีแห่งวิมานฉิมพลีชื่อว่าวินทราจริงๆแล้วพระกัสสยปะไม่ใช่ผู้ชายเจ้าชู้แต่ที่เขามีเมียเป็นครุฑด้วยนั้นก็เพราะว่าเผ่าพันธุ์พญานาคและผู้เฒ่าผู้แก่นาคาทั้งหลายแหล่ได้แนะนำให้เขาผูกสัมพันธ์กับสาวครุฑทีไว้เพื่อที่จะให้สองเผ่าพันธุ์ระหว่างนาคและครุฑมีความเหนียวแน่นและปลองดองกันตลอดไปซึ่งครุฑทาผู้เฒ่าแห่งวิมานฉิมพลีก็รู้เห็นเป็นใจในเรื่องนี้ด้วยและสุดท้ายแล้วเขาก็มีเมียเป็นครุฑทีตามความต้องการของใครต่อใครในระยะแรกๆที่ครองคู่ชาย1 หญิง 2นั้นเขาไปมาระหว่างวิมานชั้นฟ้าและเมืองทาราใต้มหาสมุทรลึกจนมีอยู่ครั้งหนึ่งได้เกิดเหตุเพศภัยโดยอากาศและลมเปลี่ยนไปแปรปรวนจนน่ากลัวด้วยความเป็นห่วงเมียบนวิมานเขาจึงแปลงกายเป็นมนุษย์และเหาะเหินไปยังวิมานของวินทราและอยู่ปกป้องเธอกับลูกจนผ่านไปหลายวันเมื่อกลับมาถึงเมืองทาราอีกครั้งก็ถูกกันทรุต่อว่าและประชดประชันอยู่บ่อยครั้งจนเขารู้สึกเบื่อหน่ายพระกัสสยปะไม่รู้เลยว่าเมียทั้ง2 ตนนั้นมีนิสัยเสียที่แตกต่างกันโดยกันทรุเมียนาคีเธอชอบใส่ร้ายป้ายสีโดยเฉพาะการใส่ร้ายป้ายสีวินทราเธอนั้นถนัดเสียเหลือเกินส่วนวินทราเธอมักจะอิจฉากันทรุเพราะคิดว่าเป็นเมียสายพันธุ์เดียวกันกับสามีย่อมจะรักจะหลงมากกว่าเธออย่างแน่นอนพระกัสสยปะพักอยู่ที่ตำหนักเล็กได้ไม่กี่วันก็มีคนของนางกันทรุไปส่งข่าวว่าลูกชายของนางไม่สบายทำให้พระกัสสยปะต้องรีบออกจากตำหนักเล็กเพื่อไปดูแลลูกเขาอยู่ดูแลทั้งนางกันทรุและลูกชายอยู่นานหลายวันเลยทีเดียวจนมีพญาครุฑมาส่งข่าวว่านางวินทราก็ไม่สบายเธออยากให้เขาไปดูแลอย่างใกล้ชิดพระกัสสยปะเองไม่ค่อยเป็นห่วงเมียครุฑทีสักเท่าไหร่นักเพราะพอจะเดาได้ว่าเมียทั้ง2 ตนนั้นกำลังชิงดีชิงเด่นกันอยู่และพยายามที่จะให้เขาไปอยู่ด้วยพวกเธออยากจะครอบครองเขาไว้แต่เพียงผู้เดียวและเยาะเย้ยอีกฝ่ายว่าสามีนั้นหมดรักแล้วแต่ที่พระกัสสยปะยอมเดินทางไปหาวินทราก็เพราะว่าเขาเห็นแก่ลูกนั่นเองเมื่อพระกัสสยปะเดินทางไปถึงวิมานของวินทรานางก็เอาแต่ร้องไห้และบอกว่าถูกนางกันทรุใส่ร้ายป้ายสีจนเธอนั้นต้องอับอายไปทั่วซึ่งพระกัสสยปะก็พอจะรู้ข่าวอยู่บ้างเหมือนกันว่าเมียนาคีของตนนั้นใส่ร้ายเมียครุฑทีว่าอย่างไรบ้างเขาก็รู้สึกเห็นใจนางวินทราอยู่เหมือนกันนางวินทราไม่เห็นว่าสามีมีความเห็นใจอยู่บ้างเธอเลยขอพรจากพระกัสสยปะท่านพี่ข้าอยากจะขอพรจากท่านเจ้าอยากได้อะไรจงขอมาข้าขอให้ลูกของข้ากินพวกนาคเป็นอาหารได้จะบ้าหรือพวกเขาเป็นลูกของข้าทั้ง2 ตนเจ้านี้ช่างขอพรแปลกประหลาดแต่นางวินทราพยายามพูดเฉไปเฉมา
จนพระกัสสยปะรำคาญและให้ปากว่าจะทำอะไรก็เชิญเพราะเขาเบื่อที่จะพูดคุยด้วยแล้วนางวินทราดีใจมากที่สุดท้ายนางก็ได้รับพรจากสามีตามที่ตั้งใจไว้นับตั้งแต่นั้นมาเมื่อลูกๆของพญานาคเจอกับลูกของพญาครุฑพวกเขาก็จะต่อสู้และเข็นฆ่ากันจนตายก็มีและด้วยพญาครุฑเป็นเผ่าพันธุ์ที่มีกำลังวังชามากกว่าจึงทำให้พญานาคมักจะพ่ายแพ้ให้กับพญาครุฑอยู่เสมอจนกระทั่งลูกชายของกันทรุและวินทาได้เติบโตขึ้นก็เกิดสงครามอย่างรุนแรงระหว่างพญานาคและพญาครุฑและถึงแม้ว่าพญาครุฑจะมีกำลังที่แข็งแรงกว่าแต่พญานาคก็มีของดีไม่น้อยและมีสติปัญญาหาหนทางทำศึกจนชนะอยู่บ้างเหมือนกันเมื่อต่างฝ่ายต่างไม่ยอมกันสงครามของสายเลือดเดียวกันแต่ต่างเผ่าพันธุ์ก็ยืดเยื้อเรื่อยมาจนกระทั่งพระกัสสยปะแก่เฒ่าและได้เรียกลูกชายทั้งสองมาทำพิธีหย่าศึกโดยให้ผู้เฒ่าทั้งสองเผ่าพันธุ์มาเป็นพยานรู้เห็นร่วมกันเหล่าผู้เฒ่าของทั้งสองฝ่ายได้พูดคุยกันโดยทางฝ่ายพญานาคนั้นได้บอกว่าการที่พระกัสสยปะมีเมียเป็นครุฑทีก็เพื่อที่จะปรองดองทั้งสองเผ่าพันธุ์ให้รักและสามัคคีกันไว้แต่ตอนนี้เหตุการณ์ได้เปลี่ยนไปเพราะผู้เฒ่าทางฝั่งพญาครุฑเริ่มเห็นได้ชัดเจนว่าพญาครุฑนั้นมีกำลังวังชามากกว่าพญานาคเลยต้องการให้ลูกหลานของตนมีชัยชนะเหนือเผ่าพันธุ์นาคาทั้งสองฝ่ายเริ่มตกลงกันไม่ได้แต่สุดท้ายแล้วก็มีผู้เฒ่านาคาตนหนึ่งพูดขึ้นมาแม้พวกเจ้าจะแข็งแรงกว่าแต่พวกข้าก็มีบ่วงนาคบาทพวกเจ้าจะว่าอย่างไรจะยอมสงบศึกหรือไม่เมื่อเอ่ยถึงบ่วงนาคบาทก็ทำให้พญาครุฑทุกตนถึงกับหน้าถอดสีแต่ก็มีความลังเลอยู่ในสีหน้าเพราะพญาครุฑรู้ว่านาคนั้นก็มีของดีที่จะจัดการกับพวกตนได้นั่นก็คือบ่วงนาคบาทแม้จะมีข่าวลือออกมาว่าเมื่อหลายร้อยปีก่อนเคยมีพญานาคราชได้ใช้บ่วงนาคบาทฆ่าพญาครุฑตนหนึ่งที่เข้ามารุกรานแต่พญาครุฑรุ่นหลังก็ไม่เคยมีใครได้เห็นหรือถูกทำร้ายโดยบ่วงนาคบาทอีกเลยแต่เพื่อไม่เป็นการประมาทเพราะครุฑทาก็รู้อยู่ว่าพญานาคนั้นแม้จะเป็นเผ่าพันธุ์ที่รักสงบแต่ก็ขี้โมโหโกรธาอยู่ไม่น้อยการยื้อเรื่องศึกสงครามเอาไว้ก็อาจจะทำให้เผ่าพันธุ์พญานาคระเบิดความโกรธออกมาได้และเมื่อใดที่บ่วงนาคบาทถูกนำมาใช้เผ่าพันธุ์พญาครุฑก็อาจจะหมดสิ้นลงได้เช่นกันก็ได้ถ้าเช่นนั้นพวกเรามาทำสัญญาร่วมกันเป็นสัญญาสงบศึกเพื่อให้ลูกหลานสืบต่อไปได้รับรู้ไว้เมื่อทั้งสองฝ่ายตกลงกันได้แล้วนับตั้งแต่นั้นมาก็ไม่มีเหตุสงครามเกิดขึ้นอีกเลยลูกชายของกันทรุก็ใช้ชีวิตในเมืองบาดาลมีลูกหลานสืบต่อมามากมายส่วนลูกชายของวินทราก็ใช้ชีวิตอยู่บนวิมานมีลูกหลานมากมายเช่นกันจนกระทั่งหลายร้อยปีผ่านไปก็ได้มีพญาครุฑหนุ่มบินออกมาจากวิมานลงมาเที่ยวยังแดนมนุษย์และบินเที่ยวเล่นที่ชายหาดใกล้กับมหาสมุทรใหญ่พญาครุฑหนุ่มตนนี้มีชื่อว่าท้าวกันเดชเขามาท่องเที่ยวที่แดนมนุษย์กับทหารคนสนิทที่ชื่อว่าวายันในขณะที่ทั้งสองกำลังเดินเล่นกันอยู่นั้นก็ได้เห็นหญิงงามคนหนึ่งกำลังวิ่งเล่นอยู่ที่ชายหาดหญิงสาวคนนั้นมีรูปโฉมงดงามราวกับนางฟ้าท้าวกันเดชรู้สึกถูกตาถูกใจเป็นที่สุดและต้องการมนุษย์ผู้หญิงคนนั้นไปเป็นของเขาพระองค์อย่าเพิ่งใจร้อนกระหม่อมว่านางมิใช่มนุษย์เมื่อวายันบอกอย่างนั้นท้าวกันเดชก็ตั้งจิตเพ่งมองและเห็นว่ารูปกายที่แท้จริงของหญิงงามคนนั้นก็คือนาคีนั่นเองท้าวกันเดชรู้สึกเสียดายอย่างที่สุดเพราะถ้าเป็นมนุษย์เดินดินธรรมดาก็คงไม่ยากเย็นอะไรที่จะเกี่ยวพาราสีและจับไปเป็นภรรยาของตนแต่พอเป็นนาคีเขาไม่อาจจะทำอะไรผลีผลามได้เพราะสัญญาสงบศึกในครั้งสมัยบรรพบุรุษนั้นเขาก็รับรู้สืบต่อมาท้าวกันเดชจึงรู้สึกไม่ชอบใจเพราะเขาต้องการตัวนาคีสาวท่านอย่าทำเช่นนี้เลย
เดี๋ยวจะมีปัญหากับภรรยาของท่าน นางคงเป็นแค่นาคีธรรมดากระมังคงไม่เป็นอะไรดอกวายันไม่สามารถห้ามปรามผู้เป็นนายได้แล้วและไม่นานนาคีตนนั้นก็ถูกท้าวกันเดชจับตัวบินขึ้นไปยังวิมานนาคีสาวตนนั้นมีชื่อว่าจิตจัญญาและเธอเป็นเมียของท้าวสุวรรณนาคาผู้ปกครองเมืองบาดาลเมื่อจิตจัญญาถูกจับตัวไปนางนาคีตนอื่นๆก็รีบหนีลงมหาสมุทรและรีบมุดว่ายน้ำดำลงไปยังเมืองบาดาลเพื่อส่งข่าวให้เจ้าเมืองได้ทราบยายพญาครุฑถึงทำเช่นนี้นะหลายร้อยปีมานี่เราอยู่กันอย่างสงบสุขทำไมถึงได้เหิมเกริมเช่นนี้ทหารนาคราชชั้นผู้ใหญ่ได้แนะนำให้ท้าวสุวรรณนาคาเปิดศึกกับท้าวกันเดชในทันทีแต่ท้าวสุวรรณนาคานั้นเป็นพญานาคที่มีความนิ่งเงียบไม่วู่วามเขาคิดแก้ปัญหาด้วยการไม่เปิดศึกแต่จะจัดการปัญหานี้และนำภรรยากลับมาด้วยตัวเองเขาเชื่อว่าจิตจัญญาเป็นนาคีที่ฉลาดเธอนั้นจะหาทางเอาตัวรอดได้อย่างแน่นอนแต่ทหารนาคราชก็สงสัยว่าทำไมท้าวสุวรรณนาคาถึงไม่เปิดศึกกับพญาครุฑพวกเจ้าอย่าคิดมากไปข้าไม่อยากให้เมืองบาดาลต้องวุ่นวายและไม่อยากให้เรื่องนี้ต้องบานปลายท้าวสุวรรณนาคาได้เดินทางไปยังสถานที่ลี้ลับแห่งหนึ่งของเมืองบาดาลและที่นั่นพระองค์ได้หายเข้าไปนานหลายวันเลยทีเดียวเมื่อกลับออกมาก็รีบเดินทางกลับไปยังเมืองทันทีส่วนจิตจัญญาที่ถูกจับตัวไปยังวิมานนั้นเธอใช้มารยาหญิงเพื่อรักษาตัวเองให้รอดและเพื่อที่ตัวเองจะไม่ด่างพร้อยหญิงสาวโกหกท้าวกันเดชว่าเธอกำลังตั้งท้องอ่อนๆอยู่ซึ่งในช่วงแรกๆนั้นท้าวกันเดชก็ยังรักษาท่าทีไม่รังแกเธอแต่พอผ่านมานานวันเข้าเขาก็ไม่อาจหักห้ามใจได้และได้เข้าหาจิตจัญญาแต่จิตจัญญาไหวตัวทันเธอได้หนีไปขอความช่วยเหลือจากครุฑทีสาวผู้เป็นภรรยาของท้าวกันเดชหญิงสาวยังคงใช้แผนเดิมคือบอกว่าตนเองนั้นตั้งครรภ์อยู่ไม่ได้นะท่านพี่ท่านลักพาตัวนางมาก็ผิดมหันต์แล้วข้าขอเถิดถ้าท่านอยากได้สาวตนไหนก็เชิญเลือกจากในวิมานของข้าได้เลยภรรยาของท้าวกันเดชได้พาจิตจัญญาไปซ่อนตัวไว้แต่หลังจากนั้นไม่นานเธอก็หายตัวไปและทำให้ท้าวกันเดชอยู่นิ่งเฉยไม่ได้เพราะภรรยาของเขานั้นเป็นลูกสาวของพญาครุฑเท่าตนหนึ่งที่มีอิทธิพลในเผ่าพันธุ์ครุฑเขาจึงจำเป็นต้องออกตามหาเมียให้พบโดยเร็วที่สุดเมื่อท้าวกันเดชนั่งเพ่งจิตดูก็รู้ว่าเมียตัวเองได้ถูกจับตัวไปยังแดนมนุษย์ท้าวกันเดชโกรธเคืองอย่างที่สุดและอยากรู้ว่าใครคือผู้ที่ลักพาตัวเมียของเขาไปใครกันที่ลบหลู่ข้าจะฆ่ามันเมื่อบินลงไปยังชายหาดท้าวกันเดชถึงได้รู้ว่าผู้ที่ลักพาตัวเมียของเขามานั้นก็คือท้าวสุวรรณนาคานั่นเองท่านคิดว่าข้าลบหลู่ท่านอย่างนั้นหรือและสิ่งที่ท่านกระทำคืออะไรท่านเป็นคนเริ่มปัญหานี้ก่อนนะท้าวสุวรรณนาคาบอกกับท้าวกันเดชให้รีบนำตัวภรรยาของเขามาคืนโดยเร็วที่สุดภรรยาของท้าวกันเดชจึงได้บอกที่ซ่อนตัวจิตจัญญาไว้วายันจึงไปนำตัวจิตจัญญาลงมาเมื่อทั้งคู่อยู่กันพร้อมหน้าท้าวกันเดชได้กระซิบให้วายันจัดการกับทุกคนได้เลยเมื่อได้ตัวภรรยาของเขากลับมาแล้วเมื่อต่างฝ่ายต่างได้ภรรยาของตนกลับคืนท้าวสุวรรณนาคาก็บอกให้ทุกคนแยกย้ายกันกลับเมืองของตัวเองครั้งนี้ข้าให้อภัยและข้าจะไม่แจ้งเรื่องราวนี้แก่ผู้ใดแต่ถ้าท่านยังคงกระทำเช่นนี้อีกข้าจะไม่เก็บเรื่องนี้ไว้แน่ถ้าเช่นนั้นท่านก็ไม่ต้องเก็บไว้สิข้าจะสงเคราะห์ท่านเองพญานาคหรือจะสู้พญาครุฑได้ท้าวกันเดชตั้งท่าจะทำร้ายท้าวสุวรรณนาคากับทหาร2 คนที่ติดตามมาด้วยฝ่ายท้าวสุวรรณนาคาเองก็มีความสามารถที่จะต่อกลอนกับพญาครุฑหนุ่มได้อยู่แล้วแต่เขาไม่อยากทำเพราะไม่อยากให้เรื่องราวบานปลายท้าวสุวรรณนาคานั้น
อยากให้ทั้งสองเผ่าพันธุ์อยู่กันอย่างสงบสุขเหมือนที่ผ่านมาเขาจึงได้หยิบบ่วงนาคบาทออกมาข้าคงไม่ต้องบอกถึงสิ่งนี้ดอกนะท่านรู้ไม่ใช่หรืออย่าให้ข้าหมดความอดทนกับท่านพวกเราเหล่านาคมิได้อ่อนแอแต่พวกเราอยากอยู่อย่างสงบท้าวสุวรรณาคายังบอกกับท้าวกันเดชว่าถ้าเหล่าครุฑมารุกรานอีกเขาจะเปิดศึกในทันทีและจะฉีกสัญญาที่บรรพบุรุษได้ทำไว้ให้สิ้นซากท้าวกันเดชแม้จะยืนอยู่ไกลพอสมควรแต่ก็รับรู้ได้ถึงฤทธิเดชของอาวุธที่อยู่ในมือของพญานาคหนุ่มเขาคิดไม่ถึงว่าสิ่งนี้จะมีอยู่จริงพญาครุฑหนุ่มเลยรีบบินหนีไปและนับตั้งแต่นั้นมาก็ไม่เคยมีครุฑตนไหนลงมาเพ่นพ่านอีกเลย